ในแต่ละปีผู้คนทั่วโลกก็ร่วมกันสร้างขยะคิดเป็นน้ำหนักรวมกว่า 2,000 ล้านตันนักสิ่งแวดล้อมคาดว่าภายในปี 2050 ขยะจากทั่วโลกจะเพิ่มขึ้นอีก 70% เป็นกว่า 3,400 ล้านตันการเพิ่มขึ้นของขยะกำลังส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมากเพราะมีขยะเพียง 16% หรือกว่า 300 ล้านตันเท่านั้นที่มีการรีไซเคิลหรือนำกลับมาใช้ใหม่ส่วนอีก 46% ถูกกำจัดแบบไม่ถูกวิธีโดยหนึ่งในวิธีการที่ง่ายที่สุดคือกองทิ้งไว้กลางแจ้งกลายเป็นสุสานขยะที่เพิ่มปริมาณมากขึ้นทุกวันและยากจะจัดการอับดุล เททูบจะพาไปรู้จักกับภูเขาขยะที่เกิดจากฝีมือมนุษย์ใน 6 ที่ตั้งสำคัญทั่วโลกไปติดตามกันครับ 1. สุสานยางรถยนต์ในคูเวตสุสานยางรถยนต์สุไลบียะได้รับการขนานนามว่าเป็นสุสานยางรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกตั้งอยู่ในประเทศคูเวตมียางรถยนต์กว่า 42 ล้านเส้นถูกนำมากองทิ้งทับถมกันตลอดหลายปีที่ผ่านมาส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างหนักเพราะสุสานแห่งนี้อยู่ห่างจากย่านชานเมืองที่มีชุมชนหนาแน่นเพียง 7 กิโลเมตรเท่านั้นและมักเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นบ่อยครั้งปี 2020 รัฐบาลคูเวตตัดสินใจปิดตำนานสุสานยางรถยนต์แห่งนี้ด้วยการขนย้ายยางรถยนต์ทั้งหมดไปยังสถานที่แห่งใหม่ในเมืองอันซามีใกล้พรมแดนซาอุดิอาระเบียเพื่อเริ่มกระบวนการรีไซเคิลยางรถยนต์เปลี่ยนให้เป็นผลิตภัณฑ์กระเบื้องยางรีไซเคิลส่งขายไปยังประเทศเพื่อนบ้านและแถบเอเชียแม้บริษัทผู้รับผิดชอบจะสามารถรีไซเคิลยางรถยนต์ได้ถึง 3 ล้านเส้นต่อปีแต่หากวัดจากจำนวนยางรถยนต์ที่มีมากกว่า 42 ล้านเส้นภายในสุสานทำให้คาดว่าอาจต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะสามารถรีไซเคิลยางเก่าทั้งหมดได้รัฐบาลคูเวตตั้งเป้าจะขยายพื้นที่รีไซเคิลยางรถยนต์ให้เป็นเมืองศูนย์กลางรีไซเคิลยางรถยนต์ของประเทศและภูมิภาคเนื่องจากเศษยางเก่าสร้างปัญหาให้กับโลกหากไม่จัดการอย่างถูกต้องและรวดเร็วและก่อให้เกิดมลพิษและสารเคมีตกค้างในระบบนิเวศเป็นอันตรายต่อมนุษย์และสัตว์ส่วนพื้นที่ที่เคยเป็นสุสานยางรถยนต์จะถูกเปลี่ยนเป็นที่พักอาศัยโดยรัฐบาลเตรียมสร้างบ้านใหม่ 25,000 หลังการรีไซเคิลยางรถยนต์เสร็จสิ้น 2. ภูเขาขยะในนิวเดลีบ่อขยะคาซิปูที่ทั้งใหญ่และสูงที่สุดในกรุงนิวเดลีของประเทศอินเดียกลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของเมืองจนทำให้องค์การสหประชาชาติหรือ UN ยกให้เป็นเมืองหลวงที่มีมลพิษมากที่สุดในโลกบ่อขยะคาซิปูตั้งอยู่ในชานเมืองของกรุงนิวเดลีมีพื้นที่ใหญ่กว่าสนามฟุตบอล 40 สนามรวมกันและในปี 2020 นักสิ่งแวดล้อมได้ประเมินว่าบ่อขยะแห่งนี้สูงกว่าทัชมาฮาล1 ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกเสียอีกโดยสูงขึ้นเฉลี่ยปีละ 10 เมตรจากขยะจำนวนมหาศาลที่ถูกนำมาทิ้งในทุกวันนักวิชาการให้ความเห็นตรงกันว่าขยะเหล่านี้คือต้นตอของมลพิษร้ายแรงทั้งมลพิษทางอากาศทางน้ำและภาคพื้นดินทั้งยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของผู้คนที่อาศัยในพื้นที่เป็นอย่างมากบ่อขยะคาซิปูเริ่มเปิดใช้งานเมื่อปี 1984 และแม้ว่าจะมีขยะสะสมจนเต็มพื้นที่มาตั้งแต่ปี 2002 แต่ที่นี่ก็ยังเปิดรับขยะอย่างต่อเนื่องและยังไม่ได้รับการจัดการยังคงมีรถบรรทุกขนขยะมาทิ้งวันละหลายร้อยคันรวมน้ำหนักต่อวันคาดว่ามีมากถึง 2,000 ตันเมืองใหญ่ๆในอินเดียผลิตขยะมากถึงปีละ 62 ล้านตันและคาดว่าในปี 2030 ปริมาณขยะในเมืองใหญ่ของอินเดียจะพุ่งเป็นปีละ 165 ล้านตันหรือกว่า 3 เท่าจากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจและพฤติกรรมบริโภคนิยมโดยที่รัฐยังขาดระบบจัดการขยะที่เหมาะสมศาลสูงสุดเคยเตือนรัฐบาลอินเดียว่าหากไม่เร่งแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังวันหนึ่งอาจจะต้องนำสัญญาณไฟมาติดตั้งไว้เหนือกองขยะเพื่อส่งสัญญาณแจ้งเตือนเครื่องบินที่บินผ่านไปมาปัจจุบันบ่อขยะกาซิปูมีทั้งขยะจากครัวเรือนและขยะอุตสาหกรรมรวมไปถึงสัตว์หลากหลายชนิดที่เข้ามาอาศัยคุ้ยหาซากอาหารทั้งนกแร้งสุนัขวัวและหนูที่ล้วนเป็นพาหะนำโรคมาสู่ชุมชนมีรายงานว่าชาวบ้านที่อาศัยในละแวกใกล้เคียงภายในรัศมี 5 กิโลเมตรจากบ่อขยะเจ็บป่วยล้มตายทั้งจากโรคระบบทางเดินหายใจและทางเดินอาหารอยู่เสมอเมื่อทางการไม่สามารถแก้ปัญหาบ่อขยะนี้ได้ชาวบ้านที่พอมีกำลังทรัพย์จึงทำได้เพียงย้ายออกจากพื้นที่เท่านั้น 3. ขยะจากเสื้อผ้ามือสองในกาน่า
ตลาดคันตามันโตในย่านศูนย์กลางธุรกิจของอัคราเมืองหลวงของกานาถูกจัดให้เป็นตลาดเสื้อผ้ามือสองที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกาตะวันตกมีขายเสื้อผ้าทุกอย่างโดยเฉพาะเสื้อผ้ามือสองแบรนด์ดังจากทั่วโลกที่นี่มีการนำเข้าขยะเสื้อผ้ามือสองจำนวนมากจากสหรัฐอังกฤษและยุโรปรวมทั้งประเทศอุตสาหกรรมคาดว่าไม่น้อยกว่า25ล้านชิ้นต่อเดือนในแต่ละวันผู้ค้าหลายพันรายจะคัดแยกซักและรีดเสื้อผ้ามือสองเพื่อวางขายให้ได้มากและเร็วที่สุดก่อนที่สินค้าเหล่านี้จะเสื่อมสภาพนักสิ่งแวดล้อมพบว่าในแต่ละสัปดาห์กาน่าได้รับเสื้อผ้าใช้แล้ว15ล้านชิ้นโดยกว่า 40% ถูกทิ้งเนื่องจากคุณภาพแย่เกินกว่าจะขายต่อหรือใช้งานได้และปลายทางของสินค้าเหล่านี้คือหลุมฝังกลบและมีการนำไปทิ้งในแหล่งน้ำทะเลและชายหาดปัญหาที่เกิดขึ้นตามมาคือคลื่นซัดเอาขยะเสื้อผ้าเหล่านี้กลับมายังชายฝั่งกองทับถมกลายเป็นมลพิษขยะเสื้อผ้าที่กระทบระบบนิเวศผู้คนและสัตว์ที่อยู่บริเวณนั้นโดยไม่มีใครสนใจจัดการนานวันเข้าขยะกองเท่าภูเขาเรียงรายตลอดชายหาดหลังจากการน่าติดอันดับผู้นำเข้าเสื้อผ้ามือสองอันดับต้นๆของโลกจนได้รับผลกระทบจากปัญหาขยะจากเสื้อผ้าประเทศเพื่อนบ้านจึงเริ่มปกป้องตัวเองด้วยการออกกฎหมายห้ามนำเข้าเสื้อผ้ามือสองทำให้กาน่าไม่สามารถส่งต่อขยะไปยังประเทศข้างเคียงได้รัฐบาลกาน่าจึงต้องวางแผนจัดการขยะที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองปัจจุบันตลาดคันตามันโตและชายฝั่งกาน่าอยู่ระหว่างฟื้นฟูระบบนิเวศนักเคลื่อนไหวและแฟชั่นดีไซเนอร์ได้ลงพื้นที่เก็บตัวอย่างเสื้อผ้าที่ถูกทิ้งตามชายหาดมาสร้างฐานข้อมูลและเรียกร้องให้แบรนด์แฟชั่นและประเทศต้นทางสนับสนุนงบประมาณในการช่วยกาน่าแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมในประเทศ 4. สุสานแฟชั่นกลางทะเลทรายอีกหนึ่งสุสานแฟชั่นที่นักสิ่งแวดล้อมให้ความสนใจตั้งอยู่ที่ทะเลทรายอัตากามาทางตอนเหนือของชิลีทะเลทรายแห่งนี้ทอดตัวจากมหาสมุทรแปซิฟิกไปจรดเทือกเขาแอนดิสครอบคลุมพื้นที่แห้งแล้งทุรกันดารอันกว้างใหญ่ที่นี่เต็มไปด้วยยอดเขาและหุบเขาหน้าผาสีส้มแดงเป็นทะเลทรายที่แห้งแล้งที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวผู้หลงใหลการดูดาวแต่ในอีกมุมหนึ่งที่นี่นั้นเป็นสุสานขยะเสื้อผ้าที่เติบโตรวดเร็วที่สุดแห่งหนึ่งของโลกการผลิตจำนวนมากอย่างรวดเร็วของเสื้อผ้าราคาถูกที่เรียกว่า fast fashion จนก่อให้เกิดขยะมากมายทั่วโลกจนองค์การสหประชาชาติให้คำจำกัดความว่าเป็นภาวะฉุกเฉินทางสิ่งแวดล้อมและสังคมช่วงปี 2000 ถึง 2014 ตัวเลขการผลิตเสื้อผ้าทั่วโลกเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าผู้บริโภคซื้อเสื้อผ้ามากขึ้นมีระยะเวลาในการสวมใส่ในช่วงเวลาที่สั้นลงสุดท้ายราว3ใน5ของเสื้อผ้าทั้งหมดจบลงที่บ่อขยะภายใน1ปีหลังการผลิตสถานที่กำจัดขยะเหล่านี้ส่วนใหญ่อยู่ในภูมิภาคเอเชียใต้หรือแอฟริกาประเทศเหล่านี้ไม่สามารถรับมือกับปริมาณขยะจากเสื้อผ้าจำนวนมหาศาลได้ทันจนกลายเป็นสุสานขยะเสื้อผ้ากองสูงถึง20เมตรทอดไกลสุดลูกหูลูกตาสำหรับทะเลทรายที่ห่างไกลศูนย์กลางของชิลีเกือบ 1,600 กิโลเมตรดูเผินๆไม่น่าจะเป็นจุดหมายปลายทางของขยะฟาสต์แฟชั่นแต่ทว่าเป็นเพราะชิลีมีท่าเรือปลอดภาษีที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในอเมริกาใต้ตั้งอยู่ที่เมืองชายฝั่งทางตะวันตกของทะเลทรายจึงไม่ใช่เรื่องยากที่เสื้อผ้าจากยุโรปเอเชียและอเมริกาจะมาลงเอยที่นี่ปีละหลายล้านตันเสื้อผ้าที่นำเข้ามาจะเข้าสู่วงจรคัดแยกและขายต่ออีกครั้งตามร้านขนาดเล็กและตลาดข้างทางส่วนที่เหลือหรือที่ขายไม่ออกไม่เป็นที่ต้องการจะถูกขนถ่ายโดยรถบรรทุกไปยังบ่อขยะนอกเมืองหรือถูกส่งไปทิ้งยังทะเลทรายนับเป็นเรื่องน่าเศร้าเพราะเสื้อผ้าส่วนใหญ่ผลิตจากวัสดุสังเคราะห์ที่ไม่สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติกลายเป็นมลพิษตกค้างยาวนาน 5. ศูนย์กลางการทำลายเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกอาลางเมืองเล็กๆในเขตปกครองบัฟนากาของรัฐกุชาราตประเทศอินเดียในช่วง30ปีที่ผ่านมาชายหาดที่นี่กลายเป็นศูนย์กลางสำคัญของการทำลายเรือขนาดใหญ่ของโลกด้วยจุดเด่นจากความแตกต่างระหว่างช่วงที่น้ำขึ้นสูงสุดและน้ำลงต่ำสุดที่ต่างกันถึง7เมตรเรือจะถูกนำมาเกยหาดด้วยเครื่องยนต์เต็มกำลังในช่วงที่น้ำขึ้นสูงสุดและเมื่อกระแสน้ำลดลงคนงานก็จะระดมกำลังกันแยกชิ้นส่วนเรือออกในแต่ละปีมีเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่ประมาณ600ลำถูกนำมาเกยตื้นเพื่อทำลายทิ้งบนชายหาด3แห่งในเอเชียใต้คือที่อินเดีย
บังกลาเทศและปากีสถานโดยที่อาลางเป็นจุดที่ใหญ่ที่สุดอุตสาหกรรมการทำลายเรือของที่นี่แม้จะสร้างงานให้กับคนในท้องถิ่นถึงราว 15,000 ตำแหน่งแต่ว่าก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมจากสารเคมีน้ำมันและโลหะหนักจากเรือที่นำมาทำลายที่นี่กลายเป็นสารพิษรั่วไหลลงสู่ทะเลและซึมลงสู่ดินทำลายระบบนิเวศส่งผลกระทบต่อพืชและสัตว์น้ำตลอดจนสุขภาพของคนงานและประชากรบริเวณใกล้เคียง 6. แพขยะแปซิฟิกแพขยะกลางมหาสมุทรที่ใหญ่ถึง 1.6 ล้านตารางกิโลเมตรหรือราว 3 เท่าของประเทศฝรั่งเศสนี่คือแพขยะแปซิฟิกที่เต็มไปด้วยขยะจากประเทศต่างๆทั่วโลกจากขยะไม่กี่ชิ้นนานวันเข้าได้ก่อตัวเป็นแพที่เต็มไปด้วยขยะปริมาณมหาศาลล่องลอยอยู่ในมหาสมุทรขยายขนาดใหญ่ขึ้นและหนาแน่นมากขึ้นทุกวันจากการสำรวจโดยนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลพบว่า 80% ของแพขยะแปซิฟิกเป็นขยะจากบนบกจากทั้งทวีปอเมริกาเหนือที่ใช้เวลาพัดพามาประมาณ 5 ปีและทวีปเอเชียที่ใช้เวลาพัดพามา 1 ปีส่วนอีก 20% เป็นขยะจากเรือที่แล่นอยู่ในมหาสมุทรนักวิทยาศาสตร์ยังพบว่าใจกลางของแพขยะมีความหนาแน่นของขยะมากถึง 100,000 ตันเป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำและที่น่ากังวลคือในแพขยะนี้มีขยะพลาสติกอยู่ราว 80,000 ตันหรือ 1.8 ล้านชิ้นที่กำลังย่อยสลายกลายเป็นไมโครพลาสติกอย่างช้าๆจนยากต่อการจัดการรายงานในวารสาร Nature Communication โดยทีมนักวิจัยพบว่ามีสิ่งมีชีวิตมากกว่า 40 ชนิดกำลังขยายพันธุ์ในแพขยะแห่งนี้เช่นดอกไม้ทะเลไฮดรอยและแอมฟิพอดโดยปกติแล้วสัตว์เหล่านี้อาศัยอยู่ตามขอนไม้หรือพืชใต้ทะเลแต่ทว่าเวลานี้พวกมันปรับตัวเพื่อความอยู่รอดโดยใช้ขยะพลาสติกเหล่านี้มาทดแทนทีมนักวิจัยยังค้นพบสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ชายฝั่งทะเลสามารถอยู่รอดได้บนแพขยะแห่งนี้ด้วยถือเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจเป็นอย่างมากเพราะแพขยะนั้นไม่ได้มีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์มากพอให้จะทำให้พวกมันนั้นอาศัยอยู่ได้สุดท้ายนี้อยากจะฝากให้คิดสักนิดครับว่าก่อนทิ้งข้าวของเครื่องใช้ต่างๆว่าใช้งานกันอย่างคุ้มค่าแล้วหรือยังสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำหรือนำไปรีไซเคิลได้หรือไม่และหากทิ้งไปแล้วมีการกำจัดที่เหมาะสมแล้วหรือยังแต่ถ้าให้รอบคอบกว่านั้นอาจจะต้องคิดกันตั้งแต่ก่อนซื้อว่ามีความจำเป็นจริงหรือไม่บริโภคทรัพยากรแต่พอเหมาะเพื่อให้มีเหลือให้คนรุ่นหลังและไม่กลายเป็นขยะทำลายสิ่งแวดล้อมบนโลกใบนี้ที่เราและลูกหลานจะต้องอาศัยกันต่อไป